우리 다 같이 현장에 있는 분들과 동영상으로 예배드리시는 분들, 오늘은 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 ทุ 하겠습니다. กท่านที่อยู่ที่นี่และนมัสการอยู่ทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในมัทธิวบทที่16ข้อ16ร่วมกันนะครับ 시몬 베드로가 대답하여 이르되 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 옆에 분을 우리 축복해 주시기 바랍니다. ขอให้เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님은 당신에게 세상이 알 수 없는 답을 พ 주셨습니다. ระเจ้าทรงมอบคำตอบที่โลกไม่อาจรู้จักให้แก่คุณ 여러분 한번 곰곰이 생각해 보시기 바랍니다. ทุกท่านลองเอากลับไปไตร่ตรองคิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ 사람들이 ว่าเราผู้คน 내가 우리가 가장 모르는 것이 뭐냐? 나는 누구인가예요. สิ่งที่ผู้คนและตัวเราเองนะครับสิ่งที่เราไม่รู้จักกันมากที่สุดคือการที่ว่าเราเป็นใครครับ 이 나는 누구인가가 세상에 없는 답입니다. คือจริงๆคำว่าฉันเป็นใครเนี่ยมันคือคำตอบที่โลกใบนี้ไม่มีครับ 이것은요 오직 그리스도를 참으로 믿는 자에게만 있는 진정한 답이에요. ว่านี่มันเป็นเพียงแค่คำตอบที่มีไว้ให้กับผู้ที่มีความเชื่อในพระคริสต์เท่านั้นจริง 그 그리스도로 말미암아 변화되고 성장되는 사람만이 점점 자신을 알아가는 ๆ 겁니다. และมีเพียงแค่คนที่รู้จักกับพระคริสต์และมีการเปลี่ยนแปลงและเติบโตมากขึ้นเขาถึงจะรู้จักกับตัวเองจริงๆครับ 세상에 성공하고 세상에서 착하다고 하고 세상에서 모든 것을 다 이루었다고 하는 사람들이 모르는 내용이에요. เป็นเนื้อหาที่เราผู้คนที่บอกว่าเขาประสบความสำเร็จนั้นไม่รู้จักในความจริงนี้ 그래서 답답함으로 그것을 찾는 것이 지금 세상의 모습입니다. แล้วโลกใบนี้ก็อยู่ท่ามกลางความอึดอัดครับที่เขาไม่อาจค้นพบคำตอบนี้ได้ 그래서 나는 누구인가? งั้นฉันเป็นใคร 거기에 대한 답은요. ในคำตอบในเรื่องนี้นะครับ 예수는 누구인가가 답입니다. คำตอบคือพระเยซูคริสต์ทรงเป็นใครครับ 그 사실을 และความจริงนี้ 오늘 예배를 통해서 말씀을 통해서 확인하시는 여러분이 되시길 ขอ 바랍니다. ให้เรายืนยันโดยผ่านการนมัสการและพระวจนะในวันนี้นะครับ 그래서 오늘요 เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ 사람의 불순종이라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 เราจะแบ่งปัน 하겠습니다. พระวจนะโดยมีหัวข้อว่าการไม่เชื่อฟังของมนุษย์ครับ 그래서 서론적으로 먼저 우리가 만남에 대해서 잠시 말씀을 드리도록 ในวัน 하겠습니다. นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการพบเจอกันสักเล็กน้อยนะครับ 저와 여러분들의 인생은요 ทุก 만남입니다. ท่านครับชีวิตของเรานั้นคือการพบเจอครับ 그래서 어떤 만남이냐가 중요한데요. แต่มันสำคัญครับว่าเป็นการพบเจอแบบไหน 첫 번째로 저와 여러분들에게는 주어진 만남이 있어요. ลำดับแรกเลยครับมีการพบเจอที่เราได้รับมาครับ 우리가 하나님을 만난 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าเราไปพบเจอกับพระเจ้า 하나님이 우리를 만나 주신 แต่พ 겁니다. ระเจ้าต่างหากครับที่ยอมมาพบกับเรา 우리가 하나님을 직접 만날 수 없기 때문에 하나님이 그리스도를 보내사 우리를 만나 주신 거예요. และเนื่องจากว่าเราไม่สามารถจะพบกับพระเจ้าด้วยตัวของเราเองได้พระเจ้าจึงมาพบกับเราโดยผ่านพระเยซูคริสต์ 저와 여러분들이 어떻게 그 그리스도를 만났습니까? เราได้พบกับพระเยซูคริสต์นั้นได้อย่างไรครับ 하나님이 보내주신 전도자를 통해서 여러분들이 그리스도를 만난 โดย 거예요. ผ่านน้ำประกาศที่พระเจ้าทรงประทานมาให้เราจึงได้พบกับพระคริสต์ถูกไหมครับ 여러분들이 부모를 만났습니까? ทุกท่านครับเราเป็นคนพบพ่อแม่เราเองหรือเปล่าครับ 부모가 여러분들을 낳아준 ไม่ 겁니다. ครับพ่อแม่เป็นคนคลอดเรามา 그래서 우리에게는요 주어진 만남이 있어요. เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วมันมีการพบเจอที่ได้รับหรือที่ได้รับการประทานให้ครับ 그래서 여러분들의 모든 만남이 이 주어진 만남으로부터 시작돼야 เพราะ 됩니다. ฉะนั้นการพบเจอทั้งหมดของเราจึงต้องเริ่มต้นจากการพบเจอที่ได้รับนี้ครับ 이 주어진 만남이 있는가 하면요 두 번째로 선택한 만남이 있어요. ถ้าในข้อที่หนึ่งคือการพบเจอที่ได้รับในอย่างที่สองครับจะมีการพบเจอที่เราเป็นคนเลือกครับ 그래서 여러분들이요 선택한 만남이라는 것이 뭐냐? แล้วการที่บอกว่าเป็นการพบเจอที่เลือกเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร 우리가 세상을 살면서 많은 사람들을 만납니다. เวลาเราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เราเจอกับผู้คนมากมายถูกไหมครับ 근데 일반 사람들의 만남의 기준은요 แต่ว่ามาตรฐานของการพบเจอของคนทั่วไป 내가 아닌 상대입니다. มาตรฐานไม่ได้อยู่ที่ตัวฉันครับแต่อยู่ที่ฝ่ายตรงข้าม 상대를 보고 저 사람이 내게 유익하면 เขาจะมองดูฝ่ายตรงข้ามแล้วเอ้ยเราจะได้กำไรอะไรจากการพบเจอกับเขา 저 사람이 내게 도움이 될 것 같으면 เขาสามารถช่วยเราอะไรเราได้บ้าง 우리는 빨리 만나죠. เราก็จะอยากจะพบเจอกับเขาให้เร็วขึ้น 그러다가 그 사람에게 도움이 안 될 것 같으면 แต่พอเห็นว่าเขาไม่เป็นประโยชน์กับเรา 우리는 점점 그 사람과의 만남 속에서 뒤로 การ 물러납니다. พบเจอนั้นเราก็จะค่อยๆห่างไปและถอยไปเรื่อยๆครับ 분명히 만남의 기준은요 แล้วมาตรฐานของการพบเจอนะครับเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ 상대가 아닌 내가 돼야 됩니다. ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามครับแต่ต้องเป็นเราต่างหาก
내가 먼저 주어진 만남을 통해서 만남이 뭔지를 알고 เราส่วนตัวรู้ก่อนครับว่าการพบเจอที่ได้รับนั้นคืออะไร 내가 누군지를 아는 사람은요. และรู้ว่าตัวเองเป็นใคร 그 기준을 상대에다 두기 때문에 มาตรฐานจะไม่วางไว้กับฝ่ายตรงข้ามครับ 그 만남은요. การพบเจอนั้น 복된 만남으로 이어지는 มันจะ 거고 ถูกเชื่อมโยงไปเป็นพระพรแห่งการพบเจอครับ 그 만남은 만남으로 끝나는 것이 아니라 관계로 이어지는 거예요. และการพบเจอนั้นจะไม่จบลงที่การพบเจอแต่มันจะเชื่อมไปสู่กลายเป็นความสัมพันธ์ครับ 인생은 결국 만남 플러스 관계입니다. จริงๆคำว่าชีวิตนะครับเท่ากับการพบเจอบวกความสัมพันธ์ครับ 근데 만남이 바르면 관계도 바른 แล้ว 거예요. ถ้าการพบเจอถูกต้องความสัมพันธ์ก็จะถูกต้องเช่นกัน 그래서 만남의 기준이 เพราะฉะนั้นมาตรฐานของการพบเจอ 시작이 하나님이 되면 ถ้าจุดเริ่มต้นนั้นเป็นพระเจ้า 그래서 기준이 내가 และ 되면 มาตรฐานอยู่ที่เรา 우리는 하나님이 보내주신 자 예비한 자와의 만남이 축복이 될 수 ถ้า 있어요. เป็นแบบนั้นการพบเจอของเหล่าผู้ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้จะกลายเป็นพระพรแห่งการพบเจอของเราครับ 그래서 저와 여러분들은요. เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 이 두 가지의 만남의 바탕이 뭐가 돼야 되느냐? 순종적인 만남이 돼야 돼요. ภูมิหลังของการพบเจอทั้งหมดของเรานั้นต้องอยู่ที่ไหนอยู่ที่การพบเจอที่เชื่อฟังครับ 근데 여러분요. ทุกท่านครับ 순종은 나로부터 시작되는 것 같지만 나로부터 되는 것이 아닙니다. คำว่าการเชื่อฟังเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเริ่มต้นจากตัวเราถูกไหมครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับ 우리가 순종이 제사보다 낫다 그랬습니다. จริงๆอาจจะมีพระคัมภีร์ก็พูดนะครับว่าการเชื่อฟังนั้นดียิ่งกว่าการนมัสการ 순종을 하나님이 기뻐하시는 걸 알아요. และเราก็รู้ครับว่าการเชื่อฟังนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย 그걸 알기 때문에 우리가 순종한다고 순종이 되어집니까? แล้วเพราะเรารู้ความจริงนี้เราเลยเชื่อฟังได้ใช่ไหมครับ 순종은 우리의 노력으로 되어지는 것이 จ 아니라 ริงๆแล้วการเชื่อฟังมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากความพยายามของเรา 우리가 진짜로 하나님을 알면 แต่เมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าจริง 진짜로 하나님이 믿어지면 ๆ และเชื่อในพระเจ้าได้จริง 우리는 순종하는 것이 아니라 순종할 수밖에 없는 거죠. ๆ มันจะไม่ใช่เราเชื่อฟังครับแต่ไม่มีทางอื่นนอกจากการเชื่อฟังที่เหลือไว้กับเราครับ 우리가 여러분이 사는 태국에서 왕이 부르고 우리 한국 사람들이 사는 한국에서 대통령이 부르면 여러분들이 그 앞에 순종하지 ถ้า 않겠습니까? สมมุติว่าทุกท่านกษัตริย์มาเรียกตัวเราหรือประธานาธิบดีมาเรียกตัวเราเราจะไปเชื่อฟังเขาไหมครับ 왜요? 우리는 그분들을 알고 그분들을 เพราะ 믿으니까요. อะไรครับเพราะเรารู้จักเขาและเราเชื่อเขา 근데 우리는 그분들은 아는 걸로 족한 거지 믿지 않아도 됩니다. แต่จริงๆคนเหล่านั้นแค่รู้จักก็พอครับไม่ต้องเชื่อ 근데 하나님은요 아는 걸 넘어서 믿어야 되는 แต่สำหรับพระ 존재예요. เจ้าครับไม่ใช่แค่ต้องรู้จักแต่เราต้องเชื่อพระองค์ครับ 그래서 순종이 뭐냐? เพราะฉะนั้นการเชื่อฟังคืออะไร 아는 만큼 믿어지는 만큼 되어지는 것이 순종이에요. การเชื่อฟังคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเท่าที่เรารู้และเท่าที่เราเชื่อครับ 그걸 오늘 말씀을 통해서 확인해 보시기 ขอให้เรา 바랍니다. ยืนยันความจริงนี้โดยผ่านพระวจนะในวันนี้นะครับ 첫 번째로요. ในอย่างที่หนึ่งครับ 사람의 불순종입니다. การไม่เชื่อฟังของมนุษย์ครับ 그 불순종의 시작이 뭐냐? จุดเริ่มต้นของการไม่เชื่อฟังนี้คืออะไรครับทุกท่าน 창세기 3장부터 시작됐는데요. 불순종은요. การไม่เชื่อฟังนั้นเริ่มต้นจากปฐมกาลบทที่ 그 창세기 3장에 사단이 출현한 거예요. 3 แล้วในปฐมกาลบทที่ 3 นั้นมีการปรากฏตัวของซาตานเกิดขึ้น 그래서 불순종이 시작된 แล้ว 겁니다. การไม่เชื่อฟังจึงเริ่มต้นขึ้น 그래서 그 불순종의 시작은요. และจุดเริ่มต้นของการไม่เชื่อฟังนั้น 사단과 첫 번째 인간 아담과의 คือ 합작품이에요. ผลงานร่วมของซาตานและอาดัมที่เป็นมนุษย์คนแรกครับ 그래서 그 사단은 인간 입장에서 보면 뭐냐? 대적할 เพ 자예요. ราะฉะนั้นในมุมมองของมนุษย์นะครับซาตานจึงเป็นศัตรู 근데 하나님 แต่ใน 보시기에는요. สายพระเนตรของพระเจ้านะครับ 사단은 도구에 불과한 ซา 겁니다. ตานเป็นแค่เครื่องมือครับ 그 불순종의 가정이 있어요. แล้วมันก็จะมีกระบวนการของความไม่เชื่อครับ 어떻게 불순종하게 만드느냐? ว่าจะทำให้ไม่เชื่อฟังได้ยังไง 결국 사단은 속이는 존재입니다. ท้ายที่สุดแล้วซาตานเป็นตัวตนที่ทำการหลอกลวงนะครับ 그래서 우리 인간을 속이는 거지요. แล้วก็หลอกลวงมนุษย์ 근데 แต่ว่า 중요한 거는 뭐냐? สิ่งที่สำคัญคืออะไร 그 사단이 하는 전략을 보면요. ถ้าเราดูกลยุทธ์ในการหลอกลวงของซาตานนะครับ 우리 인간으로 하여금 분주하게 바쁘게 만드는 거예요. ซาตานนั้นจะทำให้มนุษย์นั้นวุ่นวายหรือยุ่งเหยิง 그래서 잊지 말아야 될 것을 잊게 만드는 และ 겁니다. ทำให้ลืมในสิ่งที่ไม่ควรจะลืมครับ 그래서 죄가 뭔지 아십니까? แล้วทุกท่านทราบไหมครับว่าความบาปคืออะไร 기억하지 못하고 잊어버리는 것이 죄예요. คือการที่จดจำระลึกถึงไม่ได้และลืม 사단은 우리로 하여금 말씀을 기억하지 못하고 잊어버리도록 ซาตานทำให้เรานั้นไม่สามารถจดจำพระวจนะได้ และลืมพระวจนะนั้นไป 우리를 분주하게 만드는 ให้ 거예요. เรานั้นยุ่ง 중요한 것은요. แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 사단은 분명히
우리 인간을 공격할 때 한 사람을 공격하는 것 같지만 그 한 사람을 공격하는 것이 ใน 아니에요. เวลาที่ซาตานโจมตีเราอาจจะดูเหมือนว่าซาตานโจมตีหนึ่งคนแต่จริง ๆ แล้วซาตานไม่ได้โจมตีหนึ่งคนนะครับ 오늘 본문에도 보면은요. ถ้าเราดูพระวจนะในวันนี้ 사단은 하와를 유혹할 때 ในตอนที่ซาตานล่อลวงเอวานะครับ 하와 한 사람을 유혹한 것이 아니라 เขาไม่ได้ล่อลวงแค่เอวาหนึ่งคน 거기에 아담까지 포함한 거고 ในนั้นมีอาดัมรวมอยู่ด้วย 더 나아가서 แล้วมากไปกว่านั้น 사단은요. ซาตานนะครับ 모든 인간들을 대상으로 유혹한 거예요. โจมตีโดยมีมนุษย์ทั้งหมดเป็นเป้าหมาย 그래서 저와 한 사람을 유혹하는 것이 เพ 아니라 ราะฉะนั้นซาตานไม่ได้ล่อลวงแค่ท่านหนึ่งคนนะครับ 그 한 사람을 속임으로 그 가정을 속이게 하는 แต่โดย 거고요. ผ่านหนึ่งคนนั้นที่ถูกหลอกลวงครอบครัวของเขาถูกทำลาย 그 한 사람을 속임으로 그 사람이 속해 있는 현장을 속이게 하는 และโดยผ่า 겁니다. นหนึ่งคนนั้นที่ถูกหลอกลวงทำให้ทุ่งนานั้นล่มสลาย 그래서 중요한 것은 뭐냐면요. เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ 이 땅에 하나님이 지으신 천지 만물, ว่าทุกสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเอาไว้ 인간을 제외한 모든 천지 만물은 지금까지 하나님 앞에 순종해 왔다는 거예요. ทุกสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเอาไว้นอกจากมนุษย์นะครับเชื่อฟังพระเจ้าตั้งแต่การทรงสร้างมาจนถึงทุกวันนี้ 여러분 하늘은 하늘대로 바다는 바다대로 이 땅의 모든 나무와 동물들은 피조물대로 전부 하나님 앞에 순종을 한 ทุก 거예요. ท่านครับทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นฟ้าแผ่นดินทะเลต้นไม้ทุกอย่างยังคงเชื่อฟังพระเจ้าอยู่ครับ 그들이 순종함으로 우리가 살 수 있는 แต่ 거예요. โดยผ่านการที่ทุกสรรพสิ่งเหล่านั้นยังคงเชื่อฟังอยู่เราจึงมีชีวิตอยู่ได้ 그 하나님에 의해서 창조된 피조물들이 순종하지 않으면 우리 인간이 살 수가 없는 เพราะ 겁니다. ว่าอะไรครับเพราะถ้าเราสิ่งทรงสร้างเหล่านั้นไม่เชื่อฟังพระเจ้าเราอยู่ไม่ได้ครับ 그래서 지금껏 모든 하나님에 의해 창조된 피조물들은 하나님 앞에 순종해 왔어요. เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงเชื่อฟังพระเจ้าอยู่ 중요한 것은 แต่ที่สำคัญครับ 인간을 위해 그 모든 만물을 창조하셨는데 พระเจ้าทรงสร้างทุกสรรพสิ่งเหล่านั้นเพื่อมนุษย์ 우리 인간이 แต่มนุษย์ 불순종한 ไม่ 겁니다. เชื่อฟังพระเจ้า 가장 하나님 앞에 순종해야 될 인간이 ตัวตนอย่างมนุษย์ที่ต้องเชื่อฟังพระเจ้ามากที่สุด 불순종을 한 กับ 거예요. ไม่เชื่อฟังพระเจ้าครับ 그리고 불순종을 하고 나서 어떻게 했느냐? และหลังจากไม่เชื่อฟังเป็นยังไงต่อครับ 자기가 해결하려고 พยายามที่จะแก้ไขด้วยตัวเอง 자기의 노력과 열심으로 ใช้ความพยายามและสุดความสามารถของตนเอง 자기의 수고로 말미암아 해결하려고 노력한 ใช้ความ 거예요. พยายามของตัวเองเพื่อที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านั้น 결국은 그것이 종교가 되는 และ 겁니다. ท้ายที่สุดสิ่งเหล่านั้นจึงกลายเป็นศาสนา 그래서 창세기 3장 7절로 뭐라고 얘기를 และป 합니까? ฐมกาลบทที่3ข้อที่7กล่าวไว้ว่าอะไรครับ 무화과 나무 잎으로 앞을 가렸다 그랬어요. เขาเอาใบมะเดื่อมาปิด 근데 다음 주에 우리가 말씀드리겠지만 แล้วสัปดาห์หน้าก็จะมีพระวจนะนะครับ 무화과 나무 잎은 답이 될 수가 없는 ใบ 거예요. มะเดื่อไม่สามารถเป็นคำตอบได้ครับ 하나님이 준비하신 가죽 옷만이 มีเพียงแค่ผ้าหนังสัตว์เท่านั้น 답이 되는 ที่ 겁니다. พระเจ้าทรงเตรียมไว้นั่นเป็นคำตอบครับ 그래서 이 사단의 불순종하게끔 만드는 그 과정은요. แล้วกระบวนการที่ซาตานทำให้อยู่ในการไม่เชื่อฟังนั้น 너가 아닌 너희들이기 때문에 ไม่ใช่เจ้าแต่เป็นพวกเจ้า 우리 각자가 하나님 앞에 속지 않도록 เพราะฉะนั้นเราส่วนตัวแต่ละคนขอให้เราอยู่ต่อหน้าพระเจ้าแล้วไม่ถูกหลอกครับ 무화과 나무가 아닌 나무 잎이 아닌 가죽 옷을 늘 기억하셔야 돼요. และให้ระลึกถึงไม่ใช่ใบมะเดื่อแต่ระลึกถึงผ้าหนังสัตว์นั้นเสมอครับทุกท่าน 근데 그 불순종의 결과는 그럼 뭐냐? แล้วผลลัพธ์ของการไม่เชื่อฟังล่ะครับคืออะไร 하나님의 수준으로 살아야 되는 자가 มนุษย์ที่ต้องดำเนินชีวิตอยู่ในระดับของพระเจ้า 세상 수준, 사단의 수준으로 떨어진 타락한 것이 กับ 죄입니다. เสื่อมลงมาอยู่ในระดับของซาตานและโลกนั่นแหละครับคือความบาป 우리가 사무엘상 31장 6절에 보면요. ทุกท่านครับถ้าเราดูในพระธรรม1ซามูเอลบทที่31ข้อ6นะครับ 사울 왕의 죽음에 대한 얘기가 พูด 나옵니다. ถึงการตายของกษัตริย์ซาอูลนะครับ 그 사울 왕은 하나님이 선택한 이스라엘 민족의 초대 ก 왕이었어요. ษัตริย์ซาอูลเป็นกษัตริย์องค์แรกของชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ 여러분 그 초대 왕 사울에 대한 역사는 영원히 지워지지 않는 ทุกท่าน 내용입니다. ครับประวัติศาสตร์ของกษัตริย์องค์แรกอย่างกษัตริย์ซาอูลนั้นเป็นประวัติศาสตร์ที่จะไม่มีวันลืมเลือน 하나님은 처음에 사울 왕을 하나님 수준으로 แล้ว 인정하셨어요. ในตอนแรกครับพระเจ้าทรงยอมรับว่ากษัตริย์ซาอูลอยู่ในระดับของพระเจ้า 하나님께서 친히 선택하신 이스라엘을 직접 다스린 것이 아니라 사울을 허락해 주신 겁니다. เพราะพระเจ้าไม่ได้ปกครองชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกด้วยตัวพระองค์เองแต่พระเจ้าทรงให้ซาอูลปกครองแทนพระองค์ 그리고
그렇게 순종해서 하나님으로부터 이스라엘의 초대 왕이 됐던 사울 왕이 불순종함으로 생긴 일이에요. แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับหลังจากการที่กษัตริย์ซาอูลขึ้นครองราชย์โดยการเชื่อฟังหลังจากนั้นเมื่อเขาเข้าสู่การไม่เชื่อฟัง 한 전쟁터에서 같은 전쟁터에서 자녀들 아들 3명이 죽었습니다. ผลลัพธ์ของการไม่เชื่อฟังคือในสงครามครั้งเดียวลูกชาย3คนตายพร้อมกัน 그 군대가 무너졌어요. และกองทัพพินาศครับ 자신은 และตัวเขาเอง 칼을 땅에 박아놓고 거기에 몸을 실어서 자살을 เอา 했습니다. ดาบปักไว้กับดินและเอาตัวเองโยนลงไปในดาบนั้น 불순종의 결과지요. นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการไม่เชื่อฟังครับ 그래서 여러분들이요, ทุกท่านครับ 사람의 불순종이 얼마만큼 무섭다는 것을 이해를 하셔야 การ 됩니다. ไม่เชื่อฟังของมนุษย์นั้นน่ากลัวขนาดไหนเราต้องตระหนักนะครับ 그럼 반대로요, งั้นกลับกันครับ 사람의 불순종이 있다면 사람의 순종이 ถ้า 있습니다. มีการไม่เชื่อฟังของมนุษย์นั่นก็หมายความว่าก็ต้องมีการเชื่อฟังของมนุษย์ด้วย 그래서 두 번째로 사람의 순종이 뭐냐? เพราะฉะนั้นในข้อที่สองใหญ่ครับการเชื่อฟังของมนุษย์นั้นคืออะไร 여러분, 순종의 사람이 있어요. ทุกท่านครับมีคนของการเชื่อฟังครับ 순종의 사람은요, หรือมนุษย์ที่เชื่อฟังเนี่ยเป็นมนุษย์แบบ 하나님과 함께하는 คือเรา 사람입니다. ผู้คนที่อยู่ร่วมกับพระเจ้าครับ 여러분, 순종이 어디서부터 ทุก 옵니까? ท่านครับการเชื่อฟังมาจากไหนครับ 순종이요, 믿음에서부터 การ 옵니다. เชื่อฟังนั้นมาจากความเชื่อ 여러분, 믿음의 반대말이 뭐 같으세요? แล้วทุกท่านคิดว่าตรงข้ามกับคำว่าความเชื่อคือคำว่าอะไรครับ 믿음의 반대말은 안 믿는 겁니까? คือการไม่เชื่อหรือเปล่าครับ 맞지요. เอาใช่ครับมันก็ใช่ 근데 믿음의 반대는 뭐냐? แต่ตรงข้ามกับความเชื่อนะครับ 여러분, 운명이에요, คือ 운명. ชะตากรรมครับ 운명은 뭐냐? ชะตากรรมคืออะไร 사단에 갇혀 있고 세상에 갇혀 있고 뭔가 우상에 갇혀 있는 것이 운명이에요. ถูกขังไว้ด้วยซาตานถูกขังไว้ในโลกถูกขังเอาไว้ด้วยรูปเคารพถูกบางสิ่งบางอย่างขังเอาไว้นั่นคือชะตากรรมครับ 운명에 빠진 불신자들은 스스로 그 운명 가운데서 빠져나올 수가 없어요. และเราผู้ไม่เชื่อที่จมอยู่ในชะตากรรมนั้นไม่สามารถจะออกมาจากชะตากรรมนั้นได้ด้วยกำลังของตัวเอง 그래서 그 운명 가운데 빠져나오게 해줄 수 있는 유일한 방법은 그리스도밖에 안 계셔요. เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะหลุดพ้นออกมาจากชะตากรรมนั้นมีเพียงแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้น 그 그리스도를 통해서 하나님을 믿는 것이 และ 믿음입니다. การที่เชื่อพระเจ้าโดยผ่านพระเยซูคริสต์ผู้นั้นแหละครับคือความเชื่อ 그래서 믿음의 반대는 안 믿는 것이 아니라 เพ 운명입니다. ราะฉะนั้นตรงข้ามกับความเชื่อไม่ใช่ความไม่เชื่อแต่เป็นชะตากรรมครับทุกท่าน 그래서 믿음은 뭐냐? 불가능을 가능케 하는 거예요. เพราะฉะนั้นความเชื่อคืออะไรคือจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไปสู่สิ่งที่เป็นไปได้ครับ 룻기서 1장 14절에 보면은요, ถ้าเราดูในพระธรรมนางรู้บทที่1ข้อที่14นะครับ 나오미의 두 며느리에 대한 얘기가 나오지 เป็น 않습니까? เรื่องราวของลูกสะใภ้ทั้งสองคนของนาโอมี 룻이 나오고 오르바가 มีนาง 나옵니다. รูธกับนางโอปา 나오미가 이제 그 두 며느리들에게 각자 갈 길을 가라고 했을 ใน 때 ตอนที่นาโอมีนะครับบอกว่าให้ลูกสะใภ้นั้นกลับบ้านเกิดของเขาไป 오르바는 그 시어머니와 입맞춤을 하고 자기 고향으로 갑니다. โอปาก็จูบลาแม่สามีแล้วก็กลับไปที่บ้านของเขา 룻은요, แล้วนางรูธล่ะครับ 아무 비전 없이 보이는 그 시어머니를 따라서 เขาตามแม่สามีที่ดูเหมือนไม่มีอนาคตเลย 정확하게 얘기하면 그 시어머니가 믿는 하나님을 따라서 믿음으로 ถ้าพูดได้ชัดเจน 나오미를 따라 하나님을 따라갑니다. เขาไม่ได้ตามเพียงแค่แม่สามีครับแต่เขาเชื่อในพระเจ้าที่แม่สามีซึ่งนาโอมีเชื่อและตามพระองค์ไป 그 믿음이 룻의 운명을 바꾼 거예요. แล้วความเชื่อนั้นเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของรูธครับ 룻은 모압 여성이요, แล้วรูธเป็นใครครับเป็นหญิงชาวโมอาบ 세상적으로 인정받을 수 없는 เป็นคนที่โลกใบนี้ไม่อาจยอมรับได้ 저주의 운명 가운데 있었던 여자가 เป็นผู้หญิงที่อยู่ภายใต้ชะตากรรมที่เป็นคำแช่งสาป 다른 능력이 아닌 오직 한 능력, 믿음으로 말미암아 그 운명이 바뀐 거예요. แต่โดยผ่านความเชื่อเพียงแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวเขาถูกเปลี่ยนชะตากรรมครับ 그래서 다윗의 증조 할머니가 되고 예수 그리스도의 족보 속에 오른 เขาจึงกลายเป็นแม่ทวดทวดยายของดาวิดแล้วอยู่ในลำดับพงศ์พันธุ์ของพระเยซูคริสต์ 그 방법이 오직 믿음이지 แล้ว 않습니까? วิธีการที่อยู่ในนั้นได้คืออะไรครับคือความเชื่อ 그래서 순종은 믿음으로부터 오는 거예요. เพราะฉะนั้นการเชื่อฟังนั้นมาจากความเชื่อครับ 그렇다면 그 믿음은 또한 어디로부터 온 겁니까? แล้วความเชื่อนั้นมาจากไหนอีกครับ 그게 은혜입니다. นั่นคือพระคุณครับ 은혜는 뭔지 아십니까? พระคุณคืออะไรทราบไหมครับทุกท่าน 은혜는요, พระคุณนะครับ 내가 할 수 없는 다른 힘을 받는 คือ 거예요. การรับกำลังอื่นที่เราไม่สามารถทำเองได้ 은혜는 한마디로 얘기하면 ถ้าเราพูดพระคุณเป็นคำเดียวนะครับ
세상이 줄 수 없는 คือ 힘이에요. กำลังที่โลกใบนี้ไม่สามารถให้ได้ 곧 하나님으로부터 온นี่ 선물입니다. ก็คือของขวัญที่มาจากพระเจ้า 그 선물이 믿음이 되는 거고 และของขวัญนั้นกลายเป็นความเชื่อ 그 믿음의 순종으로 말미암아 และความเชื่อจากการเชื่อฟังนั้น 내가 할 수 없는 것을 하게 되는 거예요. สิ่งที่เราไม่สามารถทำได้แต่เรากลับทำได้ 그게 순종함으로 하나님이 나와 함께 하시는 นั่นคือ 증거입니다. หลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราโดยผ่านการเชื่อฟัง 이 순종에는 복이 있어요. และในการเชื่อฟังนั้นก็มีพระพรอยู่ครับ 여러분 내가 순종했더니 복 받았다 이런 수준이 ทุก 아니고요. ท่านครับอย่าอยู่ในระดับที่ว่าอ๋อผมเชื่อฟังแล้วพระเจ้าอวยพรไม่ใช่แบบนั้นนะครับ 내가 순종할 수 있다면 그것은 하나님이 내게 주신 특별한 권리요 แต่ 건세입니다. การที่เราสามารถเชื่อฟังได้ การที่เราเชื่อฟังได้เนี่ยแหละครับคือสิทธิพิเศษที่พระเจ้ามอบให้กับเรา 우리는 노아를 알고 있지 ทุกท่าน 않습니까? รู้จักโนอาห์ถูกไหมครับ 노아가 순종한 것이 아니라 하나님이 노아에게 순종할 수 있는 특권을 주신 거예요. ไม่ใช่โนอาห์เชื่อฟังแต่พระเจ้าให้สิทธิพิเศษกับโนอาห์ให้โนอาห์เชื่อฟังพระเจ้าได้ 이 땅에 가장 순종해야 될 자가 ทุก 누굽니까? ท่านครับใครคือคนที่ต้องเชื่อฟังมากที่สุดในโลกใบนี้ครับ 다른 피조물이 아닌 우리 ไม่ใช่สิ่งทร 인간이에요. งสร้างอื่นครับมนุษย์เนี่ยแหละครับที่ต้องเชื่อฟัง 우리 인간이 하나님을 순종하는 건 너무나 당연한 การ 거예요. ที่มนุษย์เชื่อฟังพระเจ้ามันคือสิ่งที่แน่นอนมาก 그 특권을 하나님이 주신 ๆและ 거예요. พระเจ้ามอบสิทธิพิเศษนี้ให้กับเรา 우리 인간이 순종을 해야 세상이 ทุก 편합니다. ท่านครับมนุษย์ต้องเชื่อฟังโลกถึงจะอยู่สบายครับ 세상의 피조물들은 순종하는데 우리가 불순종함으로 세상까지 힘든 สิ่ง 거예요. ทรงสร้างในโลกเชื่อฟังพระเจ้า แต่เราไม่เชื่อฟังก็เลยทำให้โลกใบนี้ลำบากเพราะเราเนี่ยแหละครับ 그래서 그러나 우리가 우리의 삶을 보면 불신앙할 때가 많잖아요. 불순종할 แล้ว 때가. ถ้าเราดูในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะครับมีหลายครั้งที่เราอยู่ในความไม่เชื่อ และมีหลายครั้งที่เราอยู่ในการไม่เชื่อฟัง 그래서 우리의 날마다 이 삶은요. นั่นเป็นเหตุผลที่ในทุกๆการดำเนินชีวิตของเรานะครับ 불순종으로부터 시작했지만 순종으로 끝나는 삶이 돼야 되는 거예요. ขอให้เป็นหนึ่งวันและหนึ่งชีวิตที่ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นจากการไม่เชื่อฟังก็จะจบลงที่การเชื่อฟังครับ 그래서 아브라함이 믿음의 นั่น 조상입니다. เป็นเหตุผลที่อับราฮัมถึงเป็นบิดาแห่งความเชื่อครับทุกท่าน 아브라함의 시작이 순종으로부터 시작된 것이 จุด 아니에요. เริ่มต้นของอับราฮัมไม่ได้เริ่มต้นจากการเชื่อฟังนะครับ 아브라함 또한 불순종으로부터 시작된 แม้กระทั่งอับ 사람입니다. ราฮัมเองก็เริ่มต้นจากการไม่เชื่อฟัง 우리가 창세기 16장 2절에 보면요. ถ้าเราดูในปฐมกาลนะครับบทที่16ข้อ 분명히 하나님이 아브라함한테 자식을 줄 것을 약속했는데 그 사실을 믿지 않았어요. 2พระเจ้านั้นทรงตรัสแก่อับราฮัมและให้สัญญาอย่างชัดเจนว่าเราจะให้บุตรแก่เจ้า แต่อับราฮัมไม่เชื่อครับ 아브라함만 믿지 않은 것이 아니라 부부가 뚜엣으로 세트로 안 믿은 แต่ 거예요. ไม่ใช่แค่สามีคนเดียวที่เป็นอับราฮัมที่ไม่เชื่อโอ้ไม่เชื่อเป็นเซตคู่ครับกับภรรยาของเขา 여러분 불신앙할 때 부부는요 참 마음이 잘 맞아요. เวลาอยู่ในความไม่เชื่อนะครับสามีภรรยาเนี่ยจะใจตรงกันมาก 불신앙할 때는 절대 마음이 맞으면 안 됩니다. แต่ว่าจริงๆต้องใจไม่ตรงกันนะครับในตอนที่อยู่ในความไม่เชื่อ 그래서 아브라함은요 เพราะฉะนั้นอับราฮัมครับ 불순종으로 시작해서 순종으로 인생을 마친 사람이에요. เขาเป็นคนที่จบหนึ่งชีวิตลงที่เริ่มโดยที่เริ่มต้นจากการไม่เชื่อฟังไปจบลงที่การเชื่อฟังครับ 여러분 하나님을 믿는 사람들 중에 어떤 한 학생이요. ทุกท่านครับมีนักเรียนคนหนึ่งครับที่เชื่อพระเจ้าเนี่ย 자기가 원하는 대로 되는 게 하나도 없으니까 เขามาพูดแบบนี้ครับว่า มันไม่มีอะไรเป็นดั่งใจเขาเลยแม้แต่อย่างเดียว 친구들이 있는 데서 이 원망을 한 거예요. เขาก็เลยไปบ่นต่อหน้าเพื่อนของเขาครับ 아 하나님은 나한테 관심이 없으신가 보다. ว่าโอ้พระเจ้าคงไม่สนใจเราแล้วแหละ 나는 하나님의 실패작이다. และเราเนี่ยเป็นผลงานที่ล้มเหลวของพระเจ้า 그때 그 옆에 있는 한 친구가 뭐라고 แล้ว 했느냐. ก็เพื่อนที่นั่งข้างๆคนที่บ่นคนนี้นะครับเขาพูดว่าอะไรทราบไหมครับ 아니야 하나님은 실패하지 않아. ไม่พระเจ้าไม่ล้มเหลว 하나님은 실패하지 않는 분이라는 거예요. พระเจ้าเป็นผู้ที่ไม่เคยล้มเหลวครับ 그 불순종한 친구 말이 맞습니까? 순종한 친구 말이 แล้ว 맞습니까? คิดว่าคำพูดของผู้ที่อยู่ในการไม่เชื่อฟังกับผู้ที่อยู่ในการเชื่อฟังคำพูดของใครถูกครับ 우리가 불순종해서 그렇지 하나님은 결코 실패하지 않는 มัน 분이에요. อยู่ที่เราต่างหากครับที่อยู่ในการไม่เชื่อฟัง เพราะท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าไม่เคยล้มเหลว 성경은 뭐라고 얘기하느냐? 후회도 하지 않는 분이라 그랬어요. พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับพระเจ้าเป็นผู้ที่ไม่เสียใจภายหลังด้วย 그래서 저와 여러분들은 사람의 불순종과 순종이 뭔지를 알아야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้ถึงการเชื่อฟังของมนุษย์และการเชื่อฟังและการไม่เชื่อฟังของมนุษย์ 저와 여러분들의 현실은 เพราะฉะนั้นความเป็นจริงของเราณตอนนี้
아담의 후손으로 태어난 거예요. เราเกิดมาเป็นลูกหลานของอาดัมครับ 그러니까 아담의 มีพงศ์พันธุ์ของอาดัม 후손으로 태어난 우리가 해야 될 순종이 뭐냐? งั้นการเชื่อฟังของเราที่เป็นพงศ์พันธุ์ของอาดัมคืออะไร 여러분 첫 번째 아담을 이해하셔야 ทุก 돼요. ท่านครับเราจะเป็นที่ต้องเข้าใจอาดัมคนแรกครับ 첫 번째 아담은 모든 시작의 증인입니다. อาดัมคนแรกเป็นพยานของการเริ่มต้นของทุกสิ่งครับ 시작을 체험한 사람이에요. เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์กับการเริ่มต้น 순종의 시작, 불순종의 시작, จุดเริ่มต้นของการเชื่อฟังจุดเริ่มต้นของการไม่เชื่อฟัง 죄의 시작, 구원의 시작, 복음의 시작. จุดเริ่มต้นของความบาปจุดเริ่มต้นของความรอด จุดเริ่มต้นของข่าวประเสริฐ 그걸 모두 체험한 사람이 첫 번째 คน 아담이에요. ที่มีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับคนแรกนั่นก็คืออาดัม 그 첫 번째 아담으로 인해서 두 번째 아담이 있는 겁니다. แล้วโดยผ่านอาดัมคนแรกนั้นจึงมีอาดัมคนที่สองครับ 그래서 첫 번째 아담을 오실 그리스도의 표상이라고 얘기한 นั่นเป็น 거예요. เหตุผลที่เราพูดว่าอาดัมคนแรกนั้นเป็นหมายบอกถึงอาดัมคนที่สองที่จะเสด็จมา 그러니까 두 번째 아담, และอาดัมคนที่สองครับ 다른 말로 마지막 아담 그리스도는요. หรือถ้าพูดใหม่ก็คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นอาดัมคนสุดท้ายนะครับ 그분은 시작과 끝이 되는 분이에요. พระองค์เป็นผู้ที่เป็นทั้งจุดเริ่มต้นและจุดจบครับ 시작과 끝으로 끝나는 분이 아니라 시작과 끝을 알므로 인해서 영원히 시작되는 영원 속에 있는 분이에요. แล้วไม่ได้จบลงที่จุดจบเท่านั้นครับแต่เป็นผู้ที่รู้ทั้งจุดเริ่มต้นและจุดจบ และโดยผ่านจุดจบนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นอันเป็นนิรันดร์ 그래서 성경은 어떻게 한편으로 보면요. เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในมุมหนึ่งของพระคัมภีร์นะครับ 첫 번째 아담으로 시작해서 เราจะเห็นว่าเริ่มต้นจากอาดัมคนแรก 마지막 아담으로 끝나는 และจบลงที่อาดัมคนสุดท้าย 아담의 역사입니다. เป็นประวัติศาสตร์ของอาดัมครับ 저와 여러분들이 깨달아야 될, 선택해야 될 것이 뭡니까? แล้วสิ่งที่ทุกท่านต้องตระหนักและทุกท่านต้องเลือกคืออะไรครับ 저와 여러분들은 첫 번째 아담을 통해서 죄가 뭔지 불순종이 뭔지를 깨달았어요. โดยผ่านอาดัมคนแรกเราได้รู้แล้วครับว่าความบาปและความไม่เชื่อฟังนั้นคืออะไร 두 번째 아담 그리스도를 통해서 순종이 뭔지를 알았어요. โดยผ่านอาดัมคนที่สองผู้ทรงเป็นพระเยซูคริสต์นั้น เราได้รู้ครับว่าการเชื่อฟังนั้นคืออะไร 우리 아까 교동문을 통해서 보셨죠? แล้วเมื่อกี้เราได้อ่านไปโดยผ่านพระธรรมอ่านสลับถูกไหมครับ 예수 그리스도 그분은 하나님과 동등한 본체이나 ว่าพระองค์ทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้า 하나님이심을 거부하고 하나님 성부 하나님 앞에 죽기까지 순종하신 แต่พระ 분이에요. องค์ทรงปฏิเสธสิ่งนั้นและมาในสภาพทาสและพระองค์ทรงเชื่อฟังจนถึงยอมตาย 첫 번째 아담은 우리에게 불순종을 가르쳐 준 거예요. เพราะอะไรครับเพราะอาดัมคนแรกได้สอนให้เรารู้จักถึงการไม่เชื่อฟัง 둘째 아담 마지막 아담 그리스도는 우리에게 순종을 가르쳐 준 อาดัม 거예요. คนที่สองผู้ทรงเป็นพระเยซูคริสต์นั้นทรงตรัสสอนเราในเรื่องของการเชื่อฟังครับ 다시 말하면 하나님은 우리에게 ถ้าพูดใหม่นะครับพระเจ้า 끝까지 선택할 수 있는 기회를 주시는 ทรง 거예요. ให้โอกาสที่ให้เราได้เลือกจนถึงที่สุดครับ 그래서 결론적으로 말씀을 เพ 드리면요. ราะฉะนั้นบทสรุปครับทุกท่าน 오늘 제목이 หัวข้อวันนี้ 사람의 불순종이에요. คือการไม่เชื่อฟังของมนุษย์ครับ 사람의 불순종 때문에 하나님이 어떻게 하셨느냐? และ 진노하셨어요. เพราะการไม่เชื่อฟังของมนุษย์นั้นพระเจ้าทำยังไงครับพระเจ้าทรงพิโรธครับ 여러분이요. ทุกท่านครับ 하나님이 언제 진노하시느냐? พระเจ้าทรงพิโรธตอนไหน 사람이 불순종할 때 진노하셔요. ในตอนที่มนุษย์ไม่เชื่อฟังครับ 근데요, 진노 중에 진짜 진노가 뭔지 แต่ 아셔야 ทุกท่าน 돼요. ทราบไหมครับว่าพระพิโรธสูงสุดคืออะไร 하나님이 진짜 진노는 뭐냐? พระพิโรธจริง ๆ ของพระเจ้านะครับ 불순종하는 인간을 방관하시는 คือ 거예요. การทรงเพิกเฉยเหล่ามนุษย์คนนั้นที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า 무관심하시는 คือ 거예요. การที่พระองค์ทรงไม่สนใจเขา 그대로 두시는 และ 거예요. ปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนั้น 그래서 여러분들 우리가 봤을 때 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับในมุมมองของเราเนี่ย 불신자들이 너무 세상적으로 잘 되어지는 걸 보고 แล้วเมื่อเราเห็นเราผู้ไม่เชื่อเนี่ยเขามั่งคั่งในโลก 부러워해야 되는 상황이 아니라 안타까워해야 되는 สภาพ 상황입니다. การนี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่เราควรที่จะต้องอิจฉาเขาแต่เราต้องสงสารเขานะครับ 하나님을 모르는 사람이 하나님을 불순종하는 사람이 เพราะว่าคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า 자기가 원하는 대로 다 되어진다. เขาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปรารถนามันเป็นไปตามดั่งใจเขาทุกอย่าง 육신적으로 볼 때는 아주 행복해 보일 수 있을지 ถ้าดู 모르지만요. ด้านเนื้อหนังอาจจะดูมีความสุขดีครับ 순종이라는 차원에서 แต่ 보면 ถ้าเราดูในมุมมองของการเชื่อฟัง 그 사람은 지금 하나님이 방관, 무관심 그대로 둔 เขา 상태예요. คนนั้นอยู่ในสภาพที่พระเจ้าทรงเพิกเฉยและปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนั้น 그 자체가 하나님의 진노인 แล้วนั่น 겁니다. แหละครับคือพระพิโรธของพระเจ้า 그래서 우리처럼 먼저 믿은 우리들이 필요한 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่เราที่เป็นผู้เชื่อก่อนนั้นจึงจำเป็นอยู่ 그래서 여러분이 사람의
불순종을 하나님의 진노가 무엇인지를 알면요. และเมื่อเรารู้ครับว่าการไม่เชื่อฟังและพระพิโรธของพระเจ้าคืออะไร 반대는 뭡니까? ตรงข้ามกับสิ่งเหล่านี้แหละครับ 사람의 불순종이 하나님의 진노라면 ถ้าการไม่เชื่อฟังของมนุษย์คือพระพิโรธของพระเจ้า 그게 이 땅의 진정한 และ 문제라면 ถ้าสิ่งนั้นคือปัญหาที่แท้จริงของโลกใบนี้ 그 반대는요. ตรงข้ามกับสิ่งนั้นแหละครับ 사람의 순종은 하나님의 기쁨인 การ 겁니다. เชื่อฟังของมนุษย์คือความปิติยินดีของพระเจ้าครับ 사람의 순종이 하나님의 기쁨이라는 것이 และ 뭡니까? การที่การเชื่อฟังของมนุษย์เป็นความปิติยินดีของพระเจ้าหมายความว่าอะไรครับ 사실은 우리는 순종보다 불순종을 많이 하잖아요. เอาเข้าจริงๆ เราไม่เชื่อฟังมากกว่าเชื่อฟังถูกไหมครับ 근데 불순종을 알고 그 불순종에서 돌아오는 그 순종을 하나님은 기뻐하시는 거예요. แต่พระเจ้าทรงยินดีกับการเชื่อฟังในตอนที่เรากลับใจจากการไม่เชื่อฟัง 돌아온 자를 더 이상 불순종했을 때 그 진노를 포기하시고 기뻐하시는 거예요. แล้วพระเจ้าจะทรงละทิ้งความพิโรธของพระองค์ เพราะเห็นแก่การเชื่อฟังที่กลับมาหาพระองค์ครับ 우리는 반대로요. สำหรับเราครับมันตรงข้ามถูกไหมครับ 불순종해서 우리는 저주받을 수밖에 없던 우리를 끝까지 기다리셔서 순종한 우리를 보고 기뻐하시는 걸 보고 우리는 감사한 거예요. เราจึงต้องขอบพระคุณครับ เราที่ต้องตายและอยู่ท่ามกลางความคำสาปแช่งและความพินาศแต่พระเจ้าทรงไม่ได้ละทิ้งเราไว้ และพระองค์ทรงรอคอยเรา ให้เราสามารถกลับมาอยู่ในที่ที่สามารถเชื่อฟังพระองค์ได้ เราจึงต้องขอบพระคุณพระองค์ครับ 여러분 더 중요한 것은 뭔지 아십니까? สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ 하나님이 진노하시고 기뻐하신다는 건 뭐죠? การที่พระเจ้าเนี่ยทรงพิโรธพระเจ้าทรงปิติยินดีมันหมายความว่าอะไรครับ 창조주가 되시는 하나님이 หมายความว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้สร้างนี้ 피조물의 불순종과 순종을 보시고 ทรงมองเห็นการเชื่อฟังและการไม่เชื่อฟังของสิ่งทรงสร้าง 하나님이 달라지신다는 และ 거예요. พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงตามสิ่งทรงสร้างครับ 그것이 뭡니까? และสิ่งนี้มันหมายความว่าอะไรครับ 그게 사랑이지요. เป็นการบ่งบอกว่าพระเจ้ารักเราครับ 우리 자녀를 키워본 어른들은 이해가 되실 ผู้ใหญ่ 거예요. ที่เคยเลี้ยงลูกน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ครับ 자녀들이 잘못하고 잘하고 ในตอนที่ลูกเราทำดีหรือทำไม่ดี 거기에 따라서 부모가 마음이 달라지는 ใจ 거예요. ของพ่อแม่มันเปลี่ยนไปตามการกระทำของลูกครับ 같은 인간인데요. ทั้งที่เป็นมนุษย์เหมือนกัน 근데 하나님과 우리는 แล้วเรากับพระเจ้าแหละครับ 같이 부족한 인간이 아니라 완전하신 창조주고 부족한 ไม่ 피조물인데 ใช่มนุษย์ที่ขาดสนด้วยกัน แต่พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างและสมบูรณ์แบบพระเจ้าพระผู้สร้างกับเราที่เป็นสิ่งทรงสร้าง 그 부족한 피조물을 위해서 창조주가 바뀌시는 거야. แต่เพื่อสิ่งทรงสร้างที่ขาดสนนั้น พระเจ้าพระผู้สร้างยอมเปลี่ยนให้เรา 그래서요 เพราะฉะนั้นครับ 세상의 책에서 하는 말이 있습니다. มีหนังสือในโลกใบนี้เขาพูดกันแบบนี้นะครับ 박테리아가 없다? เขาบอกว่าถ้าโลกใบนี้ไม่มีแบคทีเรีย 코끼리도 없다는 거예요. ก็จะไม่มีช้าง 요만한 세균 박테리아가 없으면요 ถ้าไม่มีแบคทีเรียอันเล็กๆนี้นะครับ 이 땅에서 가장 큰 덩치를 갖고 있는 코끼리가 없다는 거예요. ช้างที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เป็นสัตว์บกเนี่ยก็จะไม่มีตัวตนอยู่ 플랑크린이 없다? แล้วเขาพูดต่อครับว่าถ้าไม่มีแฟลงก์ต้นในทะเล 그 물을 따라 움직이는 그 아주 조그만 แฟล 미세한 งก์ต้น 존재가 เล็ก 없다? ที่อยู่ในน้ำอะครับ 바다에서 가장 큰 고래가 없다는 거예요. ก็จะไม่มีปลาวาฬที่ตัวใหญ่ที่สุด 세상 사람들은 놀래지요. คนบนโลกก็จะตกใจถูกไหมฮะ 근데 이 질서를 만드신 분이 แต่ 누굽니까? ใครเป็นคนสร้างระเบียบนี้ล่ะครับ 창조주 하나님이신 พระเจ้าเป็น 거예요. ผู้สร้าง 근데요, 저는 거기서 뭘 생각했느냐? แต่ว่าในนั้นนะครับอาจารย์ได้ตระหนักอะไร 아, 순종이 없으면 하나님도 안 계시는구나. ถ้าไม่เชื่อฟัง ถ้าไม่มีความการเชื่อฟังก็ไม่มีพระเจ้า 여러분, 우리가 전부 이 땅의 사람들이 모두 불순종하면요, ทุกท่านครับลองคิดดูนะครับว่าถ้ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อยู่ในการไม่เชื่อฟัง 분명히 하나님은 계신데 존재하지 않는 พระเจ้า 거예요. ทรงพระชนอยู่จริง แต่สำหรับมนุษย์คนเหล่านั้น พระเจ้าไม่มีอยู่ 모든 인간이 불순종한다면 ถ้ามนุษย์ทุกคนอยู่ในการไม่เชื่อฟัง 하나님은 분명히 계신데 พระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่นอน 하나님이 없어지는 거예요. แต่ก็ไม่มีพระเจ้าอยู่ 진짜 없어지는 게 아니라 없게 되는 거지요. ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่ไม่มีตัวตนอยู่นะครับ แต่หมายความว่าสำหรับพวกเขาแล้วจะไม่มีพระเจ้า 그게 불순종과 순종의 แล้ว 차이예요. นั่นคือความแตกต่างระหว่างเชื่อฟังกับไม่เชื่อฟังครับ 내가 불순종함으로 하나님이 안 계셔요. โดยผ่านการที่เราไม่เชื่อฟัง ก็ดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่มีอยู่ 내가 순종함으로 하나님이 계셔요. และโดยผ่านการที่เราเชื่อฟังพระเจ้าทรงพระชนอยู่ 여러분, 순종과 불순종은 겨우 단어 하나 차이입니다. ทุกท่านครับเชื่อฟังกับไม่เชื่อฟังมันห่างกันแค่หนึ่งคำนะครับ 순종할 때 그 삶은
하늘 위에 있는 ส 거고요. ภาพที่เราอยู่ในการเชื่อฟังนั้นก็อยู่ในฟ้า 불순종할 때 그 삶은요, 저 땅 밑에 있는 การดำเนิน 거예요. ชีวิตที่อยู่ในความไม่เชื่อฟังอยู่ 결국 ใต้ดินครับ 이 땅은 순종이냐 เพ 불순종이냐. ราะฉะนั้นในแผ่นดินนี้ท้ายที่สุดแล้วคืออะไรคือเราเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟัง 그래서 순종을 우리가 다른 말로 하면 แล้ว 뭡니까? การเชื่อฟังถ้าเราพูดเป็นอีกคำหนึ่งมันคืออะไรครับ 믿음입니다. ความเชื่อครับ 은혜입니다. พระคุณครับ 그걸 깨닫는 지혜입니다. และสติปัญญาที่ตระหนักในความจริงนี้ 그래서 지혜 있는 자가 순종하는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นผู้ที่มีสติปัญญาจึงเชื่อฟังได้ครับ 우매한 자는 순종을 할 수가 없는 ผู้ 거예요. ที่โง่เขาไม่สามารถเชื่อฟังได้ 그래서 여러분들이 순종을 한다 지혜 있는 자가 되는 เพราะฉะนั้น 겁니다. ถ้าทุกท่านเชื่อฟังนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้ที่มีสติปัญญา 지혜 있는 자는 순종하게 돼 ผู้ 있어요. ที่มีสติปัญญาจะเชื่อฟังพระเจ้าครับ 그 지혜로 순종으로 세상을 이기는 และโดย 겁니다. ผ่านสติปัญญาโดยผ่านการเชื่อฟังนั้น จึงมีชัยชนะเหนือโลกได้ 여러분 이 땅의 사람들의 최고의 그 질문이 뭔지 ทุ 아십니까? กท่านครับคำถามที่ใหญ่ที่สุดในคนบนโลกใบนี้คืออะไรทราบไหมครับ 나는 누구인가? ฉันเป็นใคร 나는 왜 사는가? ฉันมีชีวิตทำไม 나는 어디로 가는가? ฉันไปที่ไหน 나는 무엇을 위해 사는가? ฉันใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร 여러분 진짜 공부를 많이 한 사람일수록에 깨닫지 못한 내용이 이 ทุกท่าน 내용들이에요. ครับเนื้อหาเหล่านี้ที่พูดไปเบื้องต้นนี้ เป็นเนื้อหาที่ยิ่งเรียนเยอะเขาก็จะยิ่งไม่มีคำตอบครับ 정말 유명하다고 하는 사람들의 책을 보면요. ถ้าเราดูหนังสือของเราคนที่โด่งดังในโลกนะครับ 제가 다 본 건 아니지만 제가 본 사람들 중에서는 똑똑하다, 공부 많이 했다, 학식 있다고 하는 사람들이 전부 궁금해하는 내용이 이 แน่นอนเขา 내용이에요. ว่าอาจารย์อาจจะไม่ได้อ่านหนังสือทุกเล่มบนโลกใบนี้ แต่ว่าเท่าที่อาจารย์เคยอ่านมา ไม่มีใครมีคำตอบในเรื่องนี้เลยแม้แต่คนเดียว 내가 누구인지를 모르는 겁니다. เขาไม่รู้จักโลกครับ 그러니까 당연히 왜 사는지를 모르는 เขาก็เลยไม่ 거예요. รู้จักว่าตัวเองเป็นใครและไม่รู้ครับว่าเขาดำเนินชีวิตไปอยู่เพื่ออะไร 내가 누구인지를 모르니까 내가 어디로 가야 되는 걸 และ 모르는 เพราะว่าไม่รู้ว่า 거예요. ตัวเองเป็นใครก็เลยไม่รู้ว่าเขาต้องไปที่ไหน 어디서 왔는지를 모르는데 죽어서 어디로 가는지 어떻게 และ 알겠습니까? ไม่รู้ว่ามาจากไหนแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงครับว่าเขาจะไปที่ไหน 그러니까 결국은 และท้ายที่สุด 무엇을 위해 사는지조차 모르는 เขาก็เลย 거예요. ไม่รู้แม้กระทั่งว่าวันนี้เขาใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร 그래서 그들은 열심히 살 수밖에 เขาก็เล 없어요. ยต้องพยายามครับ 노력할 수밖에 เขา 없어요. จึงต้องดิ้นรนครับ 그렇지 않으면 ถ้าไม่เป็นแบบนั้น 자기가 얻지 못한 그 답 때문에 힘들어지니까. เขาก็จะลำบากเพราะสิ่งที่เขาไม่มีคำตอบ 그런 분들 때문에 세상은 발전할지 모르지만 แล้วแน่นอนครับว่าโลกใบนี้พัฒนามากขึ้นเพราะคนเหล่านี้ที่ อัน ตามหาคำตอบ 반대로 영적으로는요 한없이 떨어지는 แต่ 거예요. กลับกันในด้านฝ่ายวิญญาณครับ โลกพัฒนามากขึ้นแต่ฝ่ายวิญญาณนั้นตกต่ำลง 저와 여러분들은 세상 사람들처럼 똑똑하지도 훌륭하지도 않지만 แน่นอนครับว่าเราอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนคนในโลกแล้วก็อาจจะไม่ได้ฉลาดถึงพวกเขาด้วย 하나님께서는 우리에게 영적인 부분을 주셨어요. แต่พระเจ้าทรงมอบสิ่งที่เรียกว่าฝ่ายวิญญาณให้กับเรา 보이지 않는 부분을 주신 거예요. ส่วนที่โลกมองไม่เห็น 그게 말씀입니다. นั่นคือพระวจนะครับ 그래서 저와 여러분들이 무엇으로 충만해야 되느냐 이거예요. เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเต็มล้นด้วยอะไร 불순종으로 충만하느냐 순종으로 충만하느냐. เราจะเต็มล้นไปด้วยการไม่เชื่อฟัง หรือเราจะเต็มล้นไปด้วยการเชื่อฟังครับ 그게요 우리의 삶에서 나타나는 거예요. สิ่งนั้นมันจะปรากฏออกมาเป็นการดำเนินชีวิตของเรา 우리 한국에 유명한 독립운동을 했던 분이 계세요. มีผู้ที่ทำการปฏิวัตินะครับที่โด่งดังในประเทศเกาหลี 우리 한국이 36년 동안 ที่เกาหลีอยู่ถูกปกครองโดยจีน36 ปี 일본의 속국으로 있을 때 อยู่เป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่น 그 속국에서 벗어나려고 운동을 했던 사람들이 แล้ 있어요. วก็มีกลุ่มที่ทำการปฏิวัตินะครับเพื่อเอาเอกราชของเกาหลีคืนมา 그 중에 한 분이 이상재라는 분이 แล้ว 계세요. หนึ่งในนั้นมีท่านที่ชื่อว่าอีซังเจนะครับ 이분이 독립운동을 하다가 경찰에 잡힌 거예요. เขาเนี่ยทำการเคลื่อนไหวการปฏิรูปแล้วก็ถูกจับ 일본 경찰이 그 독립운동하는 사람을 때리는 거예요. และทหารญี่ปุ่นก็ตีเขาครับเฆี่ยนเขา 때릴 때마다 이 사람이 뭐라 그랬냐? และทุกครั้งที่ถูกตีเนี่ยเขาคนนี้พูดว่าอะไรทราบไหมครับ 대한독립만세, 대한독립만세. เขาบอกว่าเอกราชเกาหลีจงเจริญ 아니 형사가 경찰이 때리면 จริงๆถ้าทหารตำรวจตีเนี่ย 가만히 있으면 안 때릴 텐데 ถ้าอยู่เฉยๆก็คงจะไม่ตี 때리면 대한독립만세. พอตีปุ๊บก็เกาหลีจงเจริญ 그게 또 때릴 수밖에 ก็ต้อง 없지요. ตีอีก 그게 다 때리다 보니까 너무 때리는데도 계속 그러다 แล้ว 보니까 พอตีไปเขาก็ยังคงพูดเกาหลีจงเจริญอยู่ 그 경찰이 얘기를 하는 거예요. ตำรวจคนนั้นก็เลยพูดแบบนี้ครับ
대한독립 만세만 안 하면 내가 안 때릴 ว่า 텐데 ถ้าไม่พูดผมก็จะไม่ตี 계속 대한독립 만세 하니까 내가 때릴 수밖에 없지 ผม 않냐? พูดไปเรื่อยๆผมก็ต้องตีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 이제는 그 대한독립 만세를 그치면 안 ว่า 되겠느냐? หยุดพูดแล้วได้ไหม 그분이 하신 말씀이에요. แล้วคนคนนี้ครับเขาก็ตอบกลับมาแบบนี้ครับ 나는 내 안에 대한독립 만세를 충만하기 เขา 때문에 บอกว่าในเขานั้นเต็มล้นไปด้วยเอกราชของเกาหลี 나를 때리면 때릴수록 ทุกครั้งที่คุณตีผมมากขึ้น 나도 모르게 대한독립 만세가 나올 수밖에 없다. เอกราชเกาหลีมันก็ออกมาอย่างอัตโนมัติ 저와 여러분들이요. ทุกท่านครับ 우리가 우리의 삶을 살아가는 데 있어서 ในการดำเนินชีวิตของเรา 내가 말씀 앞에 계속 순종하다 보면 ถ้าเราเชื่อฟังต่อหน้าพระวจนะอย่าง 우리는 ไปเรื่อย 순종으로 충만해지는 거예요. ๆ เราก็จะเต็มล้นไปด้วยการเชื่อฟังครับ 계속 말씀 앞에 불순종하면 ถ้าเราอยู่ในการไม่เชื่อฟังต่อหน้าพระวจนะไปเรื่อย 우리는 불순종으로 충만해지는 ๆ เรา 거예요. ก็จะเต็มล้นไปด้วยการไม่เชื่อฟังครับ 그럼 그 우리의 삶은요? งั้นชีวิตของเรา 충만한 대로 나올 수밖에 없는 ก็ 거예요. จะเป็นไปตามที่เราเปี่ยมล้นอยู่ 그래서 오늘의 결론 중에 결론은 เพ 뭐냐? ราะฉะนั้นบทสรุปในวันนี้คืออะไร 제목을 왜 사람의 불순종으로 택했느냐? ทำไมหัวข้อในวันนี้ถึงเป็นการไม่เชื่อฟังของมนุษย์ 그 불순종 속에서 เพราะในการไม่เชื่อฟังนั้น 하나님이 원하시는 참 순종을 깨달아서 한 주간 승리하시는 ข 겁니다. อให้เราตระหนักในการเชื่อฟังที่แท้จริงที่พระเจ้าทรงต้องการ และมีชัยชนะตลอดทั้ง1 สัปดาห์นี้ 한 주간 저와 여러분들에게 주신 이 사람의 불순종이 เพราะฉะนั้นการไม่เชื่อฟังหัวข้อในวันนี้ที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรา 순종으로 ขอให้ 변화되는 เปลี่ยนให้กลายเป็นการเชื่อฟัง 그 사실을 체험하는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도의 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะมีประสบการณ์ในความจริงนี้ตลอดทั้ง1 สัปดาห์นี้ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 불순종했던 우리를 순종을 깨닫게 해주시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่เราที่เคยอยู่ท่ามกลางการไม่เชื่อฟังนั้นถูกเปลี่ยนมาอยู่ในการเชื่อฟัง 불순종의 사람이 아닌 순종의 사람으로 한 주간 현장 가운데 세상 가운데 승리하게 하여 ขอให้ในสัป 주옵소서. ดาห์ที่จะมาถึงนี้เราจะมีชัยชนะโดยการที่เราเป็นผู้ที่เชื่อฟังพระองค์ 하나님 앞에 최고의 영광을 드리는 한 주간이 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. เป็น1 สัปดาห์ที่เราจะถวายพระเกียรติสูงสุดแด่พระเจ้า 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.